ข่าวดีสำหรับทุกคนครับที่ทุกคนอยากจะรู้เลย L03 มีรุ่นที่จะใช้ชิป AI Turing ไหมมีครับและไม่ได้มาแค่1ตัวหรือว่า2ตัวนะเพราะว่าเขามี AI Turing ชิปให้ถึง3ตัวเลยทีเดียวเอาง่ายๆว่าคือตัวท็อปมาเลยนะครับเป็น AI SUV ที่สมกับความเป็น AI จริงต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตจริงๆครับคุณผู้ชมหลังจากที่พวกเราบินไปที่ปักกิ่งแล้วก็ไปพรีวิวให้ชมกันแล้วสำหรับสเปคของประเทศจีนหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นี่คือ XPeng L03 เวอร์ชันของประเทศไทยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับวันนี้หลักๆเลยเดี๋ยวผมจะพามาเจาะมาพาเลยว่าสเปคของประเทศไทยนั้นที่เอามาทำการตลาดนั้นเป็นอย่างไรบ้างคือหลายๆคนอยากจะรู้มากตั้งแต่ที่เราปล่อยคลิปไปคนหลายๆคนก็เห็นแล้วแหละว่าทั้งเรื่องของดีไซน์แล้วพวกสเปคต่างๆของฝั่งของที่ขายในจีนนั้นเป็นอย่างไรเนาะก็เห็นทั้งเรื่องของความ intelligent นะที่เขาเรียกว่าตัวนี้เป็น SUV AI เป็นตัวเริ่มต้นเพื่อที่จะเอามาทำการตลาดแบบ global อย่างนี้ดีกว่านะครับเอาง่ายตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่จะเอามาทำการตลาดนะครับทาง XPeng เนี่ยจะเริ่มต้นที่ตัว L03 สูงขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นทางฝั่งของ G6 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัว MPV ก็จะเป็น X9 แต่ว่ามันเหนือกว่า G6 มันก็จะมีนะเดี๋ยวในปลายปีนี้เราก็จะได้เห็นอีก2รุ่นนะฮะที่เราเห็นข่าวมีการเทสต์ไดรฟ์กันเรียบร้อยมีการไม่ได้เทสต์ไดรฟ์ดิเขาเรียกว่าเป็นการเทสต์คาร์นะครับเป็น TC คาร์ที่วิ่งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เพิ่งเปิดตัวอยู่ที่ประเทศจีนนั่นคือในรุ่นของ G9L แล้วรวมถึงจะมี G5L ด้วยอันนี้เป็นไลน์อัพของเขาแต่วันนี้ครับเดี๋ยวพามาเจาะประเด็นกันโดยเฉพาะเรื่องที่หลายๆคนอยากจะทราบกันซะเหลือเกินว่าเวอร์ชันของประเทศไทยนั้นสรุปแล้ว L03 XPeng ประเทศไทยเอาตัวไหนเข้ามาขายบ้างสเปคตัวรถเป็นอย่างไรรวมถึงตัวชิป CPU ที่หลายๆคนพูดถึงกันที่แหละเป็นอย่างไรอย่างแรกเลยต้องเรียกว่าขอชื่นชมทาง XPeng Thailand ละกันเพราะว่าหลังจากที่เจอข่าวที่มีการพูดคุยกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของชิป CPU ดังนั้นนะตอนนี้ข่าวดีสำหรับทุกคนครับที่ทุกคนอยากจะรู้เลย L03 มีรุ่นที่จะใช้ชิป AI Turing ไหมคำตอบอยู่ตรงนี้นะครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะมีครับก็สบายใจได้นะครับและไม่ได้มาแค่1ตัวหรือว่า2ตัวนะเพราะว่าเขามี AI Turing ชิปให้ถึง3ตัวเลยทีเดียวเอาง่ายๆว่าคือตัวท็อปมาเลยนะครับหลายๆคนก็เริ่มสบายใจแล้วเป็น AI SUV ที่สมกับความเป็น AI จริงๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวแบบตัดชิปออกขนมาเต็มเลยดังนั้นเดี๋ยวผมสรุปให้ทุกคนได้ฟังก่อนรุ่นที่จะขายในไทยเนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3รุ่นย่อยครับคุณผู้ชม3รุ่นย่อยนะฟังดีๆรุ่นแรกนะครับตัวเริ่มต้นกับตัวกลางเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า plusแล้วตัวสุดท้ายคือตัว Ultra นะครับ Plus จะแบ่งแยกเป็น2รุ่นย่อยก็คือ Standard Range Plus Long Range Plus ทุกอย่างเหมือนกันหมดผมพูดภาพรวมก่อนทุกอย่างเหมือนกันหมดล้อเหมือนกันดีไซน์เหมือนกันดูภายนอกทุกอย่างเหมือนกันสีทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่สำหรับตัว Standard Plus จะอยู่ที่ 58.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงส่วนตัว Long Range จะอยู่ที่ 71.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงนี่ครับอันนี้คือกลุ่มของ Plus นะชิปเหมือนกันใช้ MediaTek เหมือนกันแต่ตัวกลุ่ม Plus เนี่ยจะไม่มีชิป AI Turing ครับมีชิปเพียงแค่ตัวเดียวคือชิปของ MediaTek นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นชิปที่เป็น Integrated ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่หรือระบบที่ควบคุมพวกหน้าจออะไรต่างๆพวกนั้นนะครับคราวนี้มาในกลุ่มที่เป็น Ultra คือตัวท็อปสุดครับที่จะลงท้ายด้วย Ultra กลุ่มนั้นครับสิ่งที่แตกต่างคืออะไร1ละคือเรื่องของชิป CPU ครับเขาให้ชิป CPU ที่เป็น AI Turing ชิปมา3ตัวครับดังนั้นพลังการประมวลผลเนี่ยแม็กสุดละ 2,250 ท็อปนะฮะรองรับระบบ VLA 2.0 ในอนาคต
แม้ว่าณปัจจุบันยังไม่เปิดใช้งานในประเทศไทยยังไม่ได้เปิดใช้ในระบบในภาคส่วนของ global หรือว่าในระดับโลกนะครับยังไม่มีตอนนี้อยู่ที่จีนก่อนแต่ว่าภายในปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าเนี่ย BLA 2.0 นะฮะจะถูกเริ่มใช้งานใน global นะครับหวังว่าประเทศไทยก็จะได้ใช้งานเช่นเดียวกันในอนาคตนะฮะดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะได้รุ่นที่เป็นความสามารถสูงด้านเรื่องของการขับขี่ระบบขับขี่อัตโนมัติระบบออโต้เรนเชงหรือใดๆทุกอย่างที่คุณเคยเห็นในคลิปของผมที่พาทดสอบในประเทศจีนในประเทศจีนที่ผมลองขับเป็นชิป AI Turing แค่2ตัวนะแต่ที่ขายในประเทศไทยมี3ตัวนะครับซึ่งให้มาเยอะกว่า2ตัวจะช่วยในระบบการขับขี่อีก1ตัวจะช่วยในระบบการควบคุมพวกหน้าจอภายในพวก infotainment ในแคบินอะไรพวกนี้นะครับเกริ่นกันไปเยอะแล้วนะครับพอที่จะได้แบบหายใจหายคอได้คล่องต่อไปเรามาดูแล้วฮะว่าในไทยเนี่ยรุ่นที่เขาขายเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน4สีครับได้แก่สีขาวนะครับสีดำสีเกรย์นะฮะหรือว่าสีเทาและอีกสีหนึ่งคือสีเขาเรียกว่าสีฮีโร่คือสีม่วงเขาเรียกว่าแฟนทอมเพอร์เพลนะครับสีม่วงเนี่ยจะมีอยู่ในเฉพาะรุ่นอัลตร้าให้ได้เลือกเท่านั้นแต่ทุกรุ่นอ่ะจะมีให้เลือกทั้งหมด3สีหลักนะครับขาวที่เรากำลังรีวิวดำแล้วก็เทานะแต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ตัวสีม่วงตัวโดดเด่นเลยนะครับก็ไปรุ่นที่เป็นอัลตร้านะฮะคราวนี้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคเดี๋ยวผมจะเจาะให้แต่ละจุดนะว่าแบบที่เหมือนกับจีนหรือว่าที่ตัดออกจีนต้องบอกว่าโดยรวมมากกว่า 98% แล้วกันนะฮะ95เกินแล้วกันนะฮะจากประเทศจีนที่คุณเคยเห็นผมรีวิวอ่ะยังมีอยู่ในประเทศไทยมีบางส่วนเพิ่มเติมเข้ามามีบางส่วนตัดออกไปแต่น้อยมากๆครับคันที่เราดูอยู่เป็นคันสีขาวตรงเนี้ยเป็นรุ่นสแตนดาร์ดเนาะตัวเริ่มต้นรูปทรงดีไซน์ด้านหน้านะครับก็จะเหมือนกับที่ผมรีวิวไว้ที่ประเทศจีนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับว่าเป็นยังไงโลโก้เหมือนเดิมกับโปรงหน้ารูปทรงดีไซน์ตรงพวกให้มันมีความละมุนนั่นแหละครับไปดูเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมพูดในคลิปนั้นประมาณสัก1 ชั่วโมงคุณไปดูได้เลยแต่ผมชี้จุดให้ทุกอย่างนะครับไฟหน้า Daytime Running Light ก็ยังคงมีเหมือนเดิมรูปทรงเดิมเป็นลาย Starship ต่างๆนะครับมี Active Air Intake ตัวนี้นะครับเป็นช่องอากาศที่จะเปิดปิดอัตโนมัติตามความต้องการของระบบที่เขาต้องการนะแล้วก็จะสามารถปิดได้เพื่อที่จะทำให้ลดค่าแรงต้านนะครับค่า CD ของเขานะฮะผมเคยบอกไว้แล้วจะอยู่ที่ 0.228 CD เท่านั้นถือว่าต่ำมากๆนะครับกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ Ultrasonic Sensor อยู่ตรงนี้ช่องอากาศตรงนี้ไม่ถูกตัดออกนะครับก็ยังคงเป็นแบบเดิมไฟหน้าก็จะเป็นลายเหมือนเดิมนะครับมีเส้นมีสายที่จะล้อจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังภายใต้กระโปรงตรงนี้ครับก็จะเป็นกระโปรงที่มีฟลังก์เช่นเดียวกันนะก็ขนาดใหญ่ครับเท่าที่ผมสังเกตเท่าที่จดจำได้นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมโลโก้ X เพิงมีให้ตรงนี้มีส่วนที่จะบอกว่าใส่อะไรบ้างนะฮะเหมือนเดิมนะครับเก็บงานพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะครับมีช่องระบายน้ำให้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันใส่กระโปรงใส่กระเป๋าใส่ของได้นะครับตรงนี้เนี่ยคือเรื่องของแบตเตอรี่เขาแบตเตอรี่12โวลต์เขาจะไม่ได้เก็บไว้ด้านหน้านะคุณผู้ชมมันจะเป็นพวกกล่องฟิลอะไรมากกว่านะถ้าแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะถูกเก็บไว้อยู่ในบริเวณแถวที่2นะครับแถวที่นั่งด้านหลังนะครับอันนี้เป็นบริเวณตรงนี้มาดูสเปคของตัวรุ่นในกลุ่มของ plus นะฮะอย่างที่บอกเนาะ plus จะมี standard กับ long range นะครับตัวนี้คุณจะสังเกตได้ง่ายๆเลยคือเขาจะมาพร้อมล้อขนาด18 นิ้วนะครับ18 นิ้วคือเป็นล้อเริ่มต้นได้ระยะทางวิ่งมากที่สุดไกลที่สุดแล้วก็มีพวกแอโร่นะครับล้อนี้เป็นล้ออันลอยแล้วไอ้ล้อแอโร่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ฝาครอบนะที่จะแบบเป็นล้อก้านใหญ่ๆมาแล้วก็มีนี้ปิดลงไปไม่ใช่นะครับนี่ก็คือจะเป็นอันลอยมาทั้งหมดเลยนะฮะยางที่เขาให้มาครับเนี่ยยางจะเป็นซีรีส์นี้เลยผมถามเขาแล้วว่าเป็นซีรีส์นี้ไหมที่จะขายในประเทศไทยบอกว่าใช่ครับเป็นยางของ GT Control P10 นะครับไซส์ยางของเขาจะอยู่ที่225/60 R18 นี่คือตัวเริ่มต้นกับตัวกลางช่วงล่างด้านหน้า McPherson Stud ช่วงล่างด้านหลังเป็น Multi Link แบบ 5 Link ทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะนี่ที่ให้มาพวกเซตอัพเนี่ยคือไม่ใช่ว่าตัวเริ่มต้นกับตัวกลางนะครับให้ช่วงล่างมาอีกแบบนึงด้านหลังแบบตัดที่ไม่ใช่เหมือนกันหมดเลยให้สังเกตดีๆแตกต่างกันที่ล้อถ้าหากว่าเป็นตัวท็อปนะครับที่เป็นตัว Ultra Long Range Ultra ตัวนั้นจะได้ล้อขนาด20 นิ้วมาให้นะครับซึ่งเป็นล้อที่ใหญ่ที่สุดมาพร้อมกับเบรก
ที่มีฝาครอบต้องบอกว่าเป็นเบรกที่มีฝาครอบนะไม่ใช่ตัวเบรกที่เขาปั๊มเบรกแล้วก็ทำเป็นสีฝาครอบเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตให้เอาเป็นคันของที่อยู่ต่างประเทศที่พวกเราไปถ่ายมาเพราะว่าณตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยคือที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีตัวอัลตร้าไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรเพราะเหตุผลว่ามาเปลี่ยนใจกลางทางหรือเปล่านะครับขนาดยางจะอยู่ที่245 R20 นะครับแล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างถ้าหากว่าเป็นตัวที่เป็นรุ่น Ultra นะครับเขาจะมีตัวกล้องเสริมตรงนี้ที่มาช่วยระบบการขับขี่นะฮะโอเคมาข้างๆเหมือนกันครับดีไซน์ทรง SUV แล้วก็ความโดดเด่นของเขานะครับเวลาที่เราเปิดประตูมาเนี่ยพวกกระจกตรงนี้มันจะลดลงมานิดนึงนะครับประตูของเขาก็ยังเป็นนี่ครับเป็นแบบเขาเรียกว่าFrameless นะครับเป็น Frameless Design แล้วก็ส่องเข้าไปเป็นภายในแบบนี้นะฮะนี่คือภายในนะครับถามว่าภายในโดยรวม Overall เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นพวกสีไฟของ Ambient Light การตกแต่งเฉดสีอะไรต่างๆนะครับสีภายในเนี่ยประเทศไทยจะเอามาขายภายในคือสีเดียวสีนี้เลยนะฮะจะไม่มีสีขาวจะไม่มีสีอ่อนกว่านี้เลือกภายในมาเป็นสีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนที่มีเนี่ยพวกเบาะก็จะเป็นพวกเบาะไฟฟ้านะฮะสิ่งที่แตกต่างที่ผมจะสรุปให้เกี่ยวกับเรื่องเบาะนะครับสิ่งที่ขาดหายไปอย่างแรกคือไม่มีเบาะ Zero Gravity Seat เหมือนประเทศจีนไม่มีที่ผมเคยเทสให้แบบว่าโอ้เอียงลงไปแล้วก็นอนเข้าไปเลยไม่มีครับเวอร์ชันในประเทศไทยเวอร์ชันใน global ไม่มีนะครับแต่เขาจะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นพวกที่เรากำลังจะเห็นอยู่นี้เป็นที่เป็น Spec Global อันดับที่ 2 ต่อมาในกลุ่มของ Plus นะครับคือรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางผมจะพูดง่ายๆให้เข้าใจนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเบาะนวดมัสซาจซีทไม่มีที่นวดเป็นจุดเรานึกสภาพตามคือถ้าเป็นเบาะนวดที่เป็นแบบจุดแบบ14 จุด 15 จุดก็แล้วแต่นะก็จะเป็นแบบแต่ละจุดที่เขามานะฮะในรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางจะไม่มีแต่เขาจะใช้เป็นระบบของตัว Lumbar Support Lumbar Support ที่จะเอามาแบบช่วยเนี่ยคล้ายๆแบบว่ายืดเข้าหดออกอะไรอย่างเงี้ยเอาตัวนั้นมาแทนเหมือนแบบว่าค่อยๆคลึงเฉยๆแต่ไม่ได้นวดเป็นจุดแต่เบาะนวดนะฮะที่เป็นมัสซาจซีทจริงๆจะมีอยู่ในสำหรับรุ่น Ultra นะฮะตัวท็อปตัวเดียวที่มีนะฮะเขานวดเนี่ยจะนวดที่ตรงที่เรานั่งด้วยหรือเรียกว่านวดก้นนะครับบริเวณโซนนี้ก็มีให้แล้วก็บริเวณแผ่นหลังก็มีให้อันนั้นคือของฝั่งของตัวท็อปและอันดับต่อมาครับก็คือเรื่องของที่รองน่องในตัวนี้จะถูกตัดออกจะไม่มีทั้งตัวเริ่มต้นทุกตัวไม่มีหมดเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องของเบาะนะครับแต่ฟีเจอร์ใดๆก็เป็นพวกเบาะไฟฟ้าเบาะลมเบาะอุ่นนะฮะเบาะนวดก็มีให้สำหรับตัวท็อปนะฮะอันนี้คือเป็นส่วนของเบาะเนาะด้านหลังผมพามาดูกันด้านหลังเรื่องของเบาะนะฮะตัวนี้มีความเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้ครับถ้าหากว่าเราดูนะฮะตัวนี้เองเนี่ยเบาะของเขาเนี่ยที่เก็บของยังคงมีอยู่อันเนี้ยคงไว้นะฮะถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะฮะอยู่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะก็เราขับด้านขวาแล้วก็เฉียงมาอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงครับเบาะผมพาดูตรงนี้ครับสำหรับภายในเบาะที่มีการอัปเดตที่ดีกว่าประเทศจีนคืออะไรประเทศจีนเนี่ยจะแบ่งการพับเบาะเป็น 60-40 ด้านหนึ่ง 60% อีกด้านหนึ่งอีก 40% แต่ของประเทศไทยครับจะเป็น 40-20-40 นะฮะจะแบ่งเป็น3ตอนนั่นแหละนี่ตรงนี้นะครับมีที่วางแขนมีที่ใส่แก้วให้เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเราสามารถที่จะพับลงมาอย่างนี้ได้อันนี้คือเวอร์ชันของประเทศไทยเราสามารถพับเบาะกลางลงมาแบบนี้ได้ข้อดีคืออะไรใครใส่อุปกรณ์แบบซื้อของแบบยาวๆโคมไฟยาวๆนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบคุณอยากจะใส่ของแบบยาวๆมานะคุณไม่ต้องพับด้านใดด้านหนึ่งคุณเอาแค่ตัวนี้ลงมาก็ได้ผมเคยไปซื้อแบบโคมไฟเนาะที่แบบยาวสักประมาณหลายๆเมตรเอาเข้าอย่างนี้ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของเขาสำหรับเวอร์ชันของประเทศไทยแล้วที่เหลือก็ยังสามารถพับให้มันลงมาแบบปกติได้เช่นเดียวกันนะครับนี่พวกเบาะตรงนี้ก็ถือว่ายาวนะฮะนี่ของผมขาสั้นๆ165นะครับนี่ก็ยังเหลือนี่เลยประมาณสัก3กำปั้นเลยนะครับประมาณนี้ส่วนฝั่งที่นั่งอยู่ด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่12โวลต์จะอยู่โพซิชันอยู่ตรงจุดนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของเบาะนะฮะที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับสำหรับของประเทศไทยมั่นใจได้แล้วนะครับว่าที่เก็บของยังมีไม่ได้หายไปไหนนะครับเบาะที่ตัดออกไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
มาดูกันต่อแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูภายในอีกทีนึงว่าเป็นอย่างไรนะฮะมาดูในโซนนี้ครับด้านหลังนะยาง225 60 R18 นะครับไซส์เดียวกันเท่ากันโซนด้านหลังนะครับก็เป็นทรงแบบคูเป้สำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะในกลุ่มของ plus เนี่ยกับตัว standard แล้วก็ long range เองเนี่ยดีไซน์นะครับตัวนี้ก็ยังคงเห็นเป็นแบบนี้นะคล้ายๆแบบหางเป็ดที่มันแบบกระดกขึ้นมาที่เวลาอากาศมันไหลขึ้นมานะครับจะโดนตัวนี้แล้วก็กดลงเข้าไปนะครับส่วนบริเวณพิลล่าตรงนี้นะครับหรือว่าเสาเนี่ยคุณจะเห็นว่าด้านบนคันนี้เราเห็นเป็นสีขาวมันก็เลยจะแยกได้อย่างชัดเจนข้างบนเป็นหลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะครับไม่มีม่านบังแดดภายในให้แล้วก็กระจกชิ้นส่วนด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบานเต็มตัวบริเวณเสา C บริเวณโซนนี้นะครับเนี่ยก็จะถูกดีลีทออกไปด้วยกระจกตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้กดได้เลยจะเห็นไหมมันก็จะถูกยกขึ้นไปเป็นกระจกแบบทั้งชิ้นผมนึกสภาพถึง Tesla Model Y ยังไงอย่างนั้นซึ่งถามว่าดีไหมดีนะครับดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวมีที่แขวนของให้นะครับปุ่มกดอยู่ตรงนี้แขวนตรงนี้2ชั้นด้านหลังพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับใหญ่ๆด้านตรงนี้มีทรังก์สำหรับการเก็บของอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็พวกสายชาร์จอะไรยังได้ปกตินะครับแล้วก็มีที่ตรงนี้ด้วยนะฮะตะขอเอาไว้สำหรับที่จะเหนี่ยวรั้งหรือว่าเอาไว้รัดของก็ได้นะครับมีคาร์โก้โคเวอร์เวอร์ชันนี้อยู่ที่ประเทศจีนเขาไม่เอาอันนี้มาโชว์ให้ผมนะแต่อยู่ที่ประเทศไทยมีเวอร์ชันคาร์โก้โคเวอร์ตรงนี้ด้วยไม่แน่ใจว่าแถมด้วยหรือเปล่านะหรือว่ายังไงนะครับแต่ก็มีมาโชว์ให้ตรงนี้นะครับพวกติดตั้งอ็อกเซสซอรี่พวกนี้ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้มีพอร์ต12 โวลต์นะครับที่เป็นช่อง DC เสียบเข้าไปแล้วก็ให้กำลังไฟ180 วัตต์นะฮะตรงนี้เป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยมสามารถยัดเข้าไปได้นะฮะโอเคคราวนี้เรามาดูบริเวณโซนด้านท้ายนี่ลองปิดแล้วลองเบามากลงแป๊บเดียวนะครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูเลยนี่ลองแบบไม่ต้องกันเลยนะเบาอันนี้ถือว่าเบานะครับไม่ต้องแบบอะไรประมาณนี้ไม่ต้องดันลงมาอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับนี่พวกซีลเก็บเสียงซีลยางมาผมว่ามุมเนี้ยสวยที่สุดสำหรับ Xpeng L03 คือด้านท้ายเนี่ยถ้าคุณมองจากด้านนี้มานะแล้วแบบส่องไปนะเส้นสายของลายที่แบบผมเห็นตั้งแต่ตอนแรกที่ดีไซน์โชว์นะตอนที่ประเทศจีนนะครับสวยมากนะครับก็จะเป็นเส้นแนวยาวนะครับเส้นใหญ่แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆเป็นเลเยอร์ซ้อนๆกันอยู่เหมือนขนมชั้นนะดูสวยงามนะครับส่วนที่ด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องลมที่ผมเคยบอกเอาไว้ลมจะออกมาจากตรงซุ้มล้อด้านหลังแล้วก็ทะลุออกมาด้านนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้เพิ่มแอโรไดนามิกให้นะฮะชิ้นส่วนด้านหลังพวกสเกิร์ตนะฮะดิฟฟิวเซอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับก็เล่นเป็นสีตัวเนี่ยมันออกเป็นแนวสีกลอสนะเป็นสีกลอสเนี่ยมีไฟทับทิมตรงนี้มีกล้องนะครับมีกล้อง1ตัวตรงนี้แต่ตัวนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยจะไม่มีน่าจะเป็นตัวเอาไว้สำหรับพวกใส่กล้องถ้าเป็นรุ่นอัลตร้าเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับประมาณนี้นี่ด้านล่างก็ออกเล่นเป็นสีเทาไม่ใช่สีดำทั้งหมดนะมันก็จะมีความแตกต่างกันสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็โลโก้ L03 อยู่ด้านหลังขวาโลโก้ Xpeng อยู่ตรงกลางอันนี้เป็นบริเวณภายนอกนะครับมามุมนี้หน่อยซึ่งเป็นมุมสำคัญนะครับก็คือของฝั่งเรื่องของการชาร์จนะครับพอร์ตการชาร์จจะอยู่ด้านหลังขวานะครับสเปคของการชาร์จเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างสเปคของแบตเตอรี่ในรุ่น Standard 58 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นแบตเตอรี่ LFP รองรับกำลังการชาร์จอยู่ที่193 กิโลวัตต์ AC ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลให้นะฮะแต่ Xpeng X9 ของผมจะรองรับ 11 กิโลวัตต์แต่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะเป็น 11 ไหมหรือว่าให้สเปคอยู่สักประมาณ 7 กิโลวัตต์ก็รอดูแล้วกันแล้วก็สเปคอีกอันนึงสำหรับตัวแบตเตอรี่ถ้าเป็นรุ่น long range นะครับรุ่น long range ก็คือจะมีรุ่นกลางกับรุ่นท็อปใช่ไหมที่เป็นตัว plus กับตัว ultra แบตเตอรี่ให้เท่ากันครับอยู่ที่ 71 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นแบตเตอรี่ LFP เช่นเดียวกันแบตเตอรี่ทุกรุ่นครับเป็นแบตเตอรี่แบบ400 โวลต์ครับแต่เป็น400 โวลต์ที่รองรับ 3C 3C คืออะไรบางคนจะบอก1C บ้าง 1.5C บ้าง 2C 3C 5C ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันง่ายๆคุณผู้ชม 3C หมายความว่าสูงสุด3เท่าของขนาดแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถคันนั้นๆยกตัวอย่างเช่นคันนี้ 71.2 กิโลวัตต์ใช่ไหมคูณ3เข้าไป
นะครับกำลังไฟก็จะประมาณ7321นะฮะก็ประมาณ200กว่ากิโลวัตต์นั่นคือที่เขารับได้แต่ถ้าสมมติว่าคันนี้เป็น 1.5C คุณเอา 1.5 มาคูณขนาดของแบตเตอรี่มันก็จะอยู่กลางๆตรงนั้นแหละสรุปให้ชาร์จเร็วครับแม้ว่าจะเป็นแบตเตอรี่400โวลต์ก็ยังสามารถชาร์จเร็วได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องไปเลือกตู้ชาร์จที่ปล่อยกระแสสูงต้องบอกอย่างนี้นะไม่ใช่ว่ารถของฉันรับได้263กิโลวัตต์เอาไปชาร์จที่ไหนก็ได้มันก็จะได้แรงไม่ใช่คุณต้องไปดูก่อนเพราะว่าค่ากำลังการชาร์จคือค่า P มันคือค่า I คือกระแสคูณกับโวลต์คันนี้มัน400โวลต์นะครับคุณอยากได้กำลังไฟสูงคุณจะต้องเอาตัวนี้มาเลยสมมุติตู้ไหนที่จ่ายกระแส500แอมป์คุณเอา500มาคูณกับ400มันจะได้ประมาณ200กว่านะฮะมันก็ยังไม่ถึง260กว่านะมันจะได้แค่หยุดแค่นั้นมันจะได้แบบกลมๆ200ปลายหรือว่า200กว่าแค่นั้นอันนั้นคือตู้500แอมป์นะแต่ถ้าตู้ไหน200แอมป์นะครับคุณเอา4คูณ2มาได้80นะฮะ400โวลต์คูณ200แอมป์นะฮะ80กว่าถ้าตู้300คุณเอา300คูณ400นะฮะ342ก็จะได้ประมาณ120นะฮะนี่คือการคำนวณคร่าวๆนะครับแต่บอกก่อนว่าเป็น 3C แล้วก็ชาร์จเร็วสูงสุดรองรับเนี่ย200กว่านะฮะประตู Flash Door Handle นะครับเหมือนที่เราสอนไว้เป็นดีไซน์แบบใหม่ที่ผมเคยเล่าและนอกจากนี้นะครับก็ยังรองรับระบบ V2L นะครับ Vehicle to Load ปล่อยไฟออกให้ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่แน่ใจว่าแถมอะแดปเตอร์มาให้ไหมเพราะ X9 ของผมต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มแยกแล้วก็ค่อยสามารถใช้งานได้ส่วนสเปคเขาไม่บอกว่าตอนเนี้ยเท่าไหร่2กว่าไหม3กว่าไหมหรือ6กว่าไหมอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวสเปคทางการออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนี่คือเป็นโดยรวมภาพรวมโอเวอร์ออลภายนอกคุณเห็นละจำง่ายๆเลยถ้าคันไหนเป็นสีม่วงนั่นเป็นรุ่นอัลตร้าถ้าคันไหนเป็นล้อ20นิ้วนั่นคือรุ่นอัลตร้านะครับหรือว่ามีกล้องอยู่ข้างๆที่เสริมเพิ่มเติมนูนๆขึ้นมานั่นคือรุ่นอัลตร้าที่มาพร้อมชิป AI Turing 3 ตัวต่อไปจุดเด่นครับพาไปดูภายในกันสักหน่อยฮะว่าเรื่องระบบซอฟต์แวร์ที่อยู่ในประเทศไทยนั้นคันนี้ทำอะไรได้บ้างคราวนี้มาดูภายในกันหน่อยครับว่ามีความโดดเด่นอะไรบ้างแล้วเพิ่มเติมคืออะไรนะครับเราจะเห็นว่าเวอร์ชันของประเทศจีนเนี่ยจะไม่มีจอหลังพวงมาลัยแต่ที่ประเทศไทยมีให้นะครับนี่คือส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาพวก Head Up Display ยังมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะฮะจอกลางมีให้นะฮะกระจกตัวนี้นะครับภายในก็บุวัสดุดีเลยนะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นไอ้พวกนี้สัมผัสก็เป็นแบบสัมผัสคล้ายๆแบบผิวผ้าที่เป็นแบบผ้าเนียนๆตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผิวนุ่มนะฮะมีไมโครโฟนสำหรับการรับนะฮะแล้วก็หลังคากระจกอย่างที่บอกเอาไว้มีพวกกัน UV สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นรุ่นระดับตัวเริ่มต้นเนี่ยกลุ่ม plus นะครับเริ่มต้นกับตัวกลางมีลำโพงมาให้แค่11ตัวแต่รุ่น Ultra ต้องขอบคุณ Xpeng ที่ไม่ได้ตัดมี X Opera ที่เป็นระบบของ Xpeng ที่เขาเรียกเนาะที่เป็นเรียกว่า X Opera ให้มา20ตัวครับรวมๆกันทั้งหมด20ตัวซึ่งคุณภาพเสียงต้องบอกเลยว่าที่ไปลองตั้งแต่วันนั้นคือดีมากๆสำหรับรถในกลุ่มเซกเมนต์นี้แล้วให้สเปคแบบนี้มานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโดดเด่นอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่มันโดดเด่นเลยก็คือเรื่องของตัวแผนที่นะครับอันนี้เป็นหน้าจอหลักของเขานะครับแล้วก็พวกการควบคุมของพวงมาลัยอะไรเงี้ยพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์แบบใหม่เนาะเป็นแบบดับเบิลดีผมจะเรียกว่าดับเบิลดีเชฟตัดล่างตัดบนด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกปุ่มมีโหมดนะฮะตัวนี้กดแล้วก็เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับแล้วก็กดตัวนี้ดูพวกกล้องรอบคันแต่อันนี้เราอยู่ใน X Vision โหมดก็เลยทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะโอเคมาดูตรงหน้าจอกลางก่อนแล้วกันอันนี้คือตัวปรับอุณหภูมิเนาะก็ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามันทำไมแบบหน้าตามาเป็นแบบนี้แปลกๆอย่างแรกครับคันนี้ความโดดเด่นคือเขามาพร้อมระบบเขาเรียกว่า XOS Generation ใหม่นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดคือ XOS 6 เพราะว่าปัจจุบันในประเทศไทยนะครับรุ่นที่ขายในประเทศไทยนะตอนนี้นะทั้ง G6 ทั้ง X9 จะยังใช้ XOS 5 อยู่นะฮะ 5.99 แล้วแหละเดี๋ยวยังไง 6.0 จะมาแต่คันนี้ครับที่เพิ่มเติมเลยคือเดี๋ยวเขามาพร้อมตัวนี้เลยฮะตัว XOS 6.0 นะครับดังนั้นพวก UI มันก็เลยมีความแตกต่างและสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมมุมบนขวาตรงนี้นะครับเสิร์ชเฮียเสร็จปุ๊บเนี่ยมาปุ๊บเห็นเป็นรูปโลโก้ของ Google ไหมเพราะว่าเขาเป็นระบบนำทางแบบที่ใช้ Google API
เป็น Google API อันดับแรกนะครับนี่ก็เป็นคันแรกเลยก็ได้ที่ X เผิงใช้มาเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของเขาคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันคือการที่ตัวนี้เขาจะรองรับการนำทางสมมติเราจะไปนำทางที่พัทยาเนี่ยกดรูทไปสักนิดหน่อยนี่ผมต่อ Wi-Fi ไว้แล้วเนาะข้อดีของการใช้งานร่วมกับ Google API ก็คือพวก POI หรือว่า Point of Interest พวกนี้เราจะหาข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นถ้าอยู่ในตลาดต่างประเทศในประเทศจีนเขาใช้ AMAP แต่ X เผิงถ้าออกไปทำการตลาดแบบ global คันนี้เขาตั้งใจเป็นทำการตลาดแบบ global แล้วก็มันจะเสริมเกี่ยวกับระบบการขับขี่ด้วยดังนั้นข้อมูลแผนที่มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการอัปเกรดก็เลยเลือกใช้อันนี้เป็นแผนที่ดีมากๆคือผมไปเห็นตอนที่เขาเปิดตัวที่งานที่เยอรมันนะบอกว่าเฮ้ยเป็นการใช้ Google API เข้ามาเวลาที่เราค้นหามันก็จะได้ง่ายไงประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าต่อไปเนี่ยมีระบบ VLA 2.0 ขึ้นมาการนำทางหรือว่าแผนที่การอัปเดตเส้นทางเนี่ยมันจะเรียลไทม์มากกว่าข้อมูลมันจะใหม่กว่าใครที่ใช้ Google API อีกต้องบอกว่า Tesla ครับ Tesla ก็ใช้ Google API นะคุณรู้ว่าแบบใน Tesla มีแมปของ Tesla แต่เวลาที่เราค้นหามันเป็น POI หรือว่า Point of Interest จาก Google อันนี้คือส่วนที่มันแตกต่างนะครับนั่นแหละต่อมาครับเดี๋ยวผมพาดูอีกสักหน่อยนะ XOS 6.0 ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือพวก floating ของหน้าจอนะครับที่ลอยๆอยู่อย่างเงี้ยเวลาที่เรากดออกมามันก็จะมีการเด้งออกมานะครับไม่เด้งเข้าไปแบบหน้าข้างในซึ่งมันสามารถใช้งานได้ง่ายกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพวกการล็อกดูพวงมาลัยการปรับตัวแอร์แล้วก็การปรับเรื่องของเบาะนะครับอย่างที่บอกครับตัวเบาะตัวนี้มีให้มีฮีทมีเว้นนะครับทั้งความอุ่นแล้วก็เรื่องของการระบายอากาศมีมาสซาจด้วยนะครับจะเป็นคู่หน้าที่จะเอาลัมบ้าซัพพอร์ตมาช่วยนวดนิดหน่อยนะครับแล้วก็การปรับซีทโพซิชันอันนี้นะครับถ้ารุ่นอัลตร้านี่ผมว่าจะดีกว่านี้นะครับมีค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะดูหน้าจอตัวรถแบบนี้เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้กันสักนิดหน่อยที่จะพามาเจาะนะครับการตั้งค่ารถของ Vehicle นะคุณเข้ามาในตรงนี้แล้วมันจะมีมีคนถามว่าเพจโหมดก็ยังมีให้นะครับแต่อาจจะเข้ามาลึกหน่อยมาในโหมดของ Maintenance มาการตั้งค่าพวก Ambient Light อยู่ตรงนี้มีให้ครับมีการตั้งค่าไฟนะครับมีให้ล็อกอันล็อกแล้วมีเสียงด้วยนะแบบเวลาที่เราเข้ามาในเนี้ย Door Opening ปุ๊บ Welcome จะมีเสียงแบบเห็นไหมคล้ายๆแบบเสียงอยู่ใน X9 ผมเลยนะครับคันนี้ก็จะมีให้เช่นเดียวกันพวก Windows นะครับมาตั้งได้หมดนะครับว่าเป็นอย่างไรความสูงของฝาท้ายนะครับเป็นอย่างไรนะฮะตอนนี้นี่ตั้งค่าแผนที่ตรงนี้นะครับ Navigation Customพาดูข้างในก่อนแล้วก็มาดูพวกระบบช่วยขับขี่แม้ว่าตัวเริ่มต้นกับตัวกลางนะครับที่ไม่ได้มีชิป AI Turing แต่มีชิป MediaTek มาให้นั้นนะฮะก็ยังสามารถใช้ฟีเจอร์เด่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นพวกการแจ้งเตือนการชนนะครับตัวช่วยพวกหลบหลีกต่างๆแล้วก็พวกเลนซับพอร์ตนะครับเลนเซนเตอร์ลิง LCC มีให้ครับระบบออโต้พาร์กิ้งนะฮะที่เป็น APA Automatic Parking มีให้เช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่มันจะแตกต่างจากตัว Ultra หน่อยนะฮะตัว Ultra นั้นจะมี Auto Lane Change ให้แล้วก็จะรองรับเกี่ยวกับระบบ VLA 2.0 ในอนาคตด้วยที่เป็นระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติอันนี้ที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นความแตกต่างเลยก็คือเวลาที่เราจับสัมผัสพวกเนี้ยชิป MediaTek ที่เขาเอามาให้ในตัวเริ่มต้นกับตัวกลางเนี่ยถ้าหากว่าคุณ compare หรือว่าเปรียบเทียบกับตัว AI Turing จริงเนี่ยการตอบสนองจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะต้องบอกงี้ก่อนแต่ถามว่ามันตอบสนองโอเคไหมนี่ผมลองกดให้ดูเนี่ยกดปุ๊บมากดปุ๊บนี่อาจจะดูแบบไม่ได้ไหลเร็วแบบตอบสนองปุ๊บขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้รถเนี่ยแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากสำหรับในกลุ่มของ BSUV นะฮะก็เป็นฟังก์ชันที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปใน Daily Use นะครับอื่นๆครับมีอะไรบ้างครับเขามี App Center ตรงนี้เนาะคุณก็จะสามารถใช้งานได้แมปตรงนี้มี DVR ให้นะครับแล้วก็ X Combo ใช้งานได้ Apple CarPlay Android Auto มีให้นะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ของผมเอาไว้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยพวก Wide Casting นะครับเสียบสายเข้ามานะฮะแล้วก็สามารถสตรีมขึ้นมาได้เผื่อว่าใครอยากจะดู Netflix มีสายเสียบเข้ามาแล้วก็สามารถสตรีมมิลเลอร์ขึ้นมาตรงนี้ได้มีแอป YouTube ให้นะฮะตัวนี้นะฮะต่อไปเดี๋ยวผมลองพ
พาทุกคนฟังเพลงกันสักนิดนึงเหมือนผมจะเชื่อมต่อตัวคาเพลงของผมเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดเพื่อลองฟังเสียงดิว่าลำโพง11ตัวเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับถ้าตัวอัลตร้าเนี่ย20ตัว X Opera ตัวนั้นเคยให้ฟังแล้วผมยังแบบโหรถในแบบเกรดนี้เซกเมนต์นี้ให้มาขนาดนี้เลยนะเดี๋ยวมาลองฟังตัวเริ่มต้นกันก่อนเพราะว่าเราได้ตัวเริ่มต้นมาลองไม่ขี้เหร่นะไม่แย่บอกเลยว่าไม่แย่ดีเลยแหละแม้ว่าจำนวนลำโพงอาจจะไม่เยอะอันนี้ประมาณสัก 95% เรายังได้ยินเสียงพวกเบสเป็นลูกๆมาอย่างนะสำหรับผมตัวเริ่มต้นกับตัวกลางที่ให้ลำโพงมาขนาดนี้ผมว่าเพียงพอสำหรับคนทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครอยากได้เต็มสูบจัดไปตัวท็อปตัวอัลตร้านะครับและนอกจากนี้เนี่ยตัวท็อปนะครับตัวอัลตร้าเนี่ยจะมีระบบ ANC เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ANC คืออะไร ANC คือระบบ Active Noise Cancellation เพราะว่าเวลาที่เราขับไปมันอาจจะมีแบบเสียงรบกวนจากภายนอกเสริมเข้ามาอย่างเช่นยางบ้างล้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเอาตัวเนี้ยมาเสริมเข้าไปเหมือนฟีลลิ่งเหมือนเราใส่ AirPods เหมือนฟีลลิ่งเหมือนเราใส่หูฟังที่มันมาพร้อมระบบ Active Noise Cancellation มันทำให้ห้องโดยสารของเราเงียบมากยิ่งขึ้นนี่คือส่วนที่เขาเสริมเข้ามาเนาะตัวนี้ผมก็ถามเพิ่มเติมแล้วทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวกลางเขายังมาพร้อมระบบที่เราสามารถทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Summon ได้เลื่อนหน้าถอยหลังได้อันเนี้ยผ่านแอปพลิเคชันถือว่าโอเคดีเลยนะฮะสะดวกมากๆสำหรับที่ใช้งานนะครับนี่เป็นฟังก์ชันคร่าวๆที่รถคันนี้มีให้ซึ่งโดยรวมผมยังรู้สึกว่าแม้ว่าตัวชิปผมว่าเขาเอามาทำในเรื่องของราคามากกว่ามาทำของเรื่องของราคาที่เอาแบบนี้มาให้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ราคาเขายังไม่ประกาศแต่ได้ยินคร่าวๆมาว่าแน่นอนคือสตาร์ทเริ่มต้นไม่ถึง1 ล้านแน่นอนเพราะมี3รุ่นย่อยไงคุณต้องลองดูคือแบต50กว่ากับแบต70กว่าจะจบที่ไหนจะสตาร์ทที่ไหน600,000ผมว่าไม่ได้หลัก7อาจจะมีลุ้นสตาร์ทหลัก7อาจจะมีลุ้นตัวท็อปอาจจะจบไม่เกินล้านนะฮะตัวอัลตร้าอาจจะจบไม่เกินล้านถ้าทำได้นี่ผมว่าดีมากๆหรืออาจจะเป็นล้านหน่อยๆด้วยความที่ตัว L03 อย่างที่บอกครับว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก่อนที่จะไปถึงตัว G6 เพราะว่าราคาเขาจะทำขี่กันไม่ได้อาจจะมีเกยกันนิดนึงเอาตัวท็อปมาเกยๆหน่อยนะฮะโพซิชันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปรอดูแล้วกันว่าราคาทางการจะเป็นอย่างไรแต่น่าจะยังไม่ประกาศในวันที่18สิงหาคมนี้นะครับเราถ่ายทำวันที่17นะ18สิงหาคมเขาจะมีงานเปิดตัวอาจจะเป็นพวกเปิดตัวสเปคอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวพวกคุณรอชมกันแล้วกันนะฮะก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะฮะโดยรวม overall นะครับสำหรับพวกการตกแต่งอื่นๆนะครับสามารถไปดูคลิปที่ผมพรีวิวของประเทศจีนนะครับได้นะฮะชี้ให้เห็นคล้ายๆกันหมดพวกนี้ที่วางนะฮะที่ชาร์จไร้สายที่วางโทรศัพท์มือถือ2 อันที่วางของตรงนี้ชั้นที่2นะครับเขาเรียกว่าชั้นครึ่ง อันนี้คือชั้นครึ่งชั้น1อยู่ตรงนี้ชั้นครึ่งอยู่ตรงนี้ชั้น2อยู่ตรงนี้นะฮะชั้นล่างตรงนี้ก็เก็บของได้เยอะใส่แก้วได้นะครับที่เก็บของตรงนี้ก็เป็นใส่ข้างในแล้วตรงนี้เขาจะเป็นตัวนี้ครับมันจะมีตัวคูลบ็อกเป็นแอร์เป่าออกมาแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นนี่ผมไม่เห็นช่องที่มันแบบจะมีลมออกมานะว่ามาจากทางไหนนะครับอาจจะต้องรอดูตัวอัลต้าว่ามีหรือเปล่านะแต่ตัวนี้ไม่มีแต่ช่องค่อนข้างลึกใส่ของพวกใส่ขวดน้ำใส่อะไรได้มีที่หนีบการ์ดให้นะครับตัวเบาะเองก็วัสดุน่าจะเป็นตัวแบบเดียวกันที่ผมไปสัมผัสมานะครับส่วนหลังคานะครับยังไงก็รอกันได้เลยเดี๋ยว Xpeng L03
กับม่านลักเซสลามาแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำให้นะครับสำหรับแฟนๆนะฮะ X เผิง G6 เรามีให้ Tesla ทุกรุ่นเรามีให้ BYD เรามีให้นะฮะ CLA เราก็มี Avatar 11เราก็มีหลากหลายรุ่นมากๆและไม่รอดครับแน่นอนเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่นอนนะครับและที่โดดเด่นอีกอันนึงก็สำหรับสาย Content Creator เนาะปุ่มนี้นะครับที่ Mounting เผื่อจะใส่อุปกรณ์โกโปรแอคชั่นแคมเอามา Mounting ได้นะครับมีให้ยังอยู่นะครับแล้วก็ด้านข้างยังอยู่นะครับด้านข้างทั้ง2ฝั่งยังอยู่ไม่ได้เอาออกนะฮะแล้วก็แถวบริเวณแถวนี้ครับที่นั่งตรงนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันเนาะเป็นพวกที่แขวนหรือสามารถหมุนออกได้ก็จะเป็น Universal Socket นะครับส่วนเรื่องของตัวจุดสำหรับจุดติดตั้งแม่เหล็กเขาจะเรียกว่า X Mag นะครับเสี่ยวเผิง Mag นะ XMAG ซึ่งก็จะอยู่ทั้งหมดทั้งรถเนี่ยดีไซน์มา8จุดไม่ได้ตัดออกนะอันนี้ถือโอเคก็เป็นกล่องเพอร์ไซแบนเอามาติดตรงนี้ได้แถบประตูแล้วก็บริเวณคอนโซลตรงนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับมีกล่องเก็บของให้ทุกอย่างโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวสเปคในประเทศไทยนะฮะก็ถือว่ามีทั้งที่จุดที่แฮปปี้นะครับอย่างที่บอกครับเราก็พูดถึงเรื่องราวของตัวชิป AI Turing แหละเพราะว่าอยากจะให้คนไทยได้ใช้แบบตัวเทคโนโลยีล่าสุดด้วยแม้ว่าปัจจุบัน VLA 2.0 นะครับจาก X เผิงยังไม่ได้เข้าทำการตลาดในประเทศไทยแต่ว่าในอนาคตมันไม่แน่ไงเพราะว่า X เผิงเองก็พยายามที่จะส่งออกเขาเรียกว่าความสามารถนี้ออกไปยังตลาดโลกนะครับเขาทดสอบกันแล้วที่เยอรมันตอนที่เขาเอารถยนต์คันนี้ไปเปิดตัวอยู่ที่มิวนิกก็ได้เห็นว่าประสิทธิภาพของเขาใช้งานกันเป็นอย่างไรสรุปอีกครั้งครับ3รุ่นที่มีจำหน่ายในประเทศไทยตัวเริ่มต้นนะครับ Standard Plus แบตเตอรี่58กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถทำระยะทางได้530กิโลเมตร NEDC หรือ445กิโลเมตร WLTP ครับส่วนตัวที่2นะฮะตัว Long Range Plus แบตเตอรี่71กิโลวัตต์ชั่วโมงทำระยะทางได้สูงสุด600กิโลเมตร NEDC หรือ520กิโลเมตร WLTP แล้วก็ตัว Long Range Ultra นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่71กิโลวัตต์ชั่วโมงทำระยะทาง560กิโลเมตร NEDC หรือ480กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP สเปคต่างๆบางอันถ้าหากว่าตกหล่นอะไรยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะฮะว่าราคาจะเป็นอย่างไรทาง X เผิงประเทศไทยยังไม่ได้มีการประกาศให้เราทราบนะฮะก็รอลุ้นๆเดี๋ยวยังไงถ้าหากว่ามีข้อมูลใดๆจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บไปดูคลิปที่ผมพรีวิวจากที่ปักกิ่งให้นะฮะไปดูได้เลยทั้ง2คลิปทั้งสแตติกภายในที่เป็นคันสีดำแล้วก็ห้องนั้นเป็นสีเหลืองๆนะครับรวมถึงการขับขี่จริงบนถนนของประเทศจีนด้วยโดยเฉพาะเรื่องของ VLA 2.0 ว่ามันใช้งานได้เป็นอย่างไรแต่อย่างที่บอกครับคันนั้น2ชิป AI Turing แต่คันที่จะขายในประเทศไทยรุ่น Ultra ให้มาเยอะสูงสุดถึง3ชิปเลยทีเดียวถือว่ารับฟังเสียงของผู้ใช้งานอันนี้ต้องชื่นชมนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็แบบจะตามสเปคสิงคโปร์หรือเปล่านะชิปทิวริงตัวเดียวหรือจะไม่มีชิปทิวริงเลยแต่รอบนี้ทุกคนได้ทราบกันแล้วนะฮะสบายใจได้เลยเดี๋ยวรอชมกันในคลิปถัดไปนะครับยังไงก็ถ้าหากว่าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับคลิปรีวิวแบบนี้รวมถึงข้อมูลเชิงลึกที่ผมได้บอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube ของพวกเรานะครับ iMode Official แล้วก็ที่เพจ Facebook iMode Drive ของเราด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้าครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ